มาต่อนะ equipment นะเครื่องมือสำหรับปล่อยพลังคริสตัลพันเท่านะเครื่องนี้เมื่อกี้เราก็เกริ่นมาแล้วนะว่าเครื่องนี้มันก็เหมือนกับเครื่องที่เปลี่ยนนิสัยสร้างความสุขให้กับเราเชอร์แตมก็ต้องใช้คำว่าเวทมนต์เรื่อยๆนั่นแหละเพราะว่าเชอร์แตมก็ไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงนึกออกไหมบอกอาจารย์เทพวงศ์ศิวะเลยว่าเมื่อก่อนที่เราได้ครอบครองแบบว่าเม็ดเล็กๆอะเนาะเราก็สำเร็จมาแล้วระดับหนึ่งแต่อันเนี้ยคือแบบว่ามันก้อนใหญ่ขนาดนี้แล้วสามารถมันออกมาพันเท่าเนี่ยนะตอนแรกก็ยังแบบกังขาว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงให้ชัดเจนใช่ไหมก็พออยู่มาเรื่อยๆความคิดจิตอารมณ์ของเรานี่แหละที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันซอฟต์อ่อนนุ่มมันสัมผัสถึงความสุขที่แบบว่าเฮ้ยเมื่อวีคที่แล้วมันก็ยังเป็นเรื่องราวเดิมๆอะไรเดิมๆแต่ทำไมเรามีความสุขขึ้นนึกออกปะความสุขนะคือกำลังจะบอกว่าคนจะนิสัยดีหรือความสุขเปลี่ยนหรือว่าอยู่แบบเดิมๆแต่ทำไมมันมีความสุขได้เนี่ยนะโดยที่ไม่ต้องคาดหวังว่าเฮ้ยคนนั้นถ้าฉันได้ครอบครองผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนี้แล้วฉันจะมีความสุขฉันได้ครอบครองเงินก้อนนั้นแล้วฉันจะมีความสุขฉันขายนี่ได้หรือเงินนั้นเข้ามาแล้วฉันจะมีความสุขมันไม่ต้องเครื่องนี้ทำให้คุณมีความสุขได้เลยเหมือนที่อาจารย์มีความสุขอยู่ทุกวันนี้นึกออกไหมแล้วมันเปลี่ยนนิสัยใจร้อนต้องทันทีหรืออะไรเงี้ยมันจะมีเหตุและผลซึ่งมันเป็นเวทมนต์ที่มาจัดการเราเองนึกออกปะมันเป็นเวทมนต์ที่มาจัดการของเราเองนะเพราะฉะนั้นแล้วนะมันแล้วแต่ต้นทุนอีกนะแต่ว่าไม่เกิน30 วันคุณจะรู้เห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนเพราะงั้นเวลาอาจารย์เทพวงศ์ศิวะว่าขอลายมือเนี่ยนะหินเนี่ยเขาจะไปจัดการเลยเมื่อขอลายมือปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าตัวเขาเนี่ยนะก้อนเนี้ยจะไปอยู่กับใครจะไปอยู่กับคนกำมลและนิสัยแบบไหนและต้องการอะไรอย่างเช่นเชอร์แตมเนี่ยเชอร์แตมก็เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเราอยากจะเป็นผู้หญิงสูงวัยที่มีสุขภาพที่ดีผิวพรรณอ่อนเยาว์แล้วดูดีอยู่คือเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราจะไม่แก่นะแต่ว่าขอให้เป็นผู้หญิงสูงวัยที่ยังดูดีเรื่อยๆจิตใต้สำนึกของเราอย่างนั้นแต่คนนี้พอเสร็จปุ๊บเมื่อรากของเรามันเป็นอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าสิ่งที่เราปรารถนามันเป็นแบบนั้นเขาจัดการให้เราเขาทำให้เรามีความสุขทั้งที่อยู่สภาวะเดิมๆซึ่งบางทีมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมไอ้เรื่องนู้นก็ลูกก็นะมันจะมีความกังวลอยู่แล้วเรื่องลูกเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั่นใช่ไหมมันเป็นความกังวลที่บางทีมันไม่ใช่เรื่องหรอกแต่คนมันก็ต้องเอามาคิดเป็นเรื่องให้มันตัวเองกังวลทุกเศร้ากังวลจนได้นั่นแหละคือมนุษย์สุดท้ายนะเขานะทำให้เรามีความสุขนิสัยดีผ่อนคลายรู้จักมีเหตุและผลนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรจากที่เราคือรากของเราเนี่ยต้องการความอ่อนเยาว์แม้เราอายุมากเราไม่ได้ไปสนใจว่าเราอายุเท่าไหร่แต่ขอให้เราย้อนวัยหุ่นดีเสมอผิวพรรณดีหุ่นดีอะไรประมาณนี้แข็งแรงนะนี่คือรากของความปรารถนาของเรานะและคือเราจะตั้งแต่เรามีความรู้สึกตั้งแต่เขาเรียกว่าแต่มันเขาเรียกว่ามันต้องตามกาลเวลาแต่โมสุดท้ายเรามีพลังอันนี้มาช่วยเขาสามารถช่วยได้จากที่เราไม่ชอบนั่งสมาธิเรานั่งสมาธิได้ง่ายขึ้นจากที่เราสัมผัสพลังได้น้อยเราก็สัมผัสพลังได้ง่ายขึ้นได้มากขึ้นได้เข้มข้นขึ้นแล้วจากการที่เราแบบว่าเขาเรียกว่ามันก็ต้องมีอารมณ์นะผู้หญิงนะสภาวะอารมณ์ที่แบบว่าจะต้องอันนั้นก่อนแล้วฉันจะมีความสุขจะต้องอันนี้ก่อนมีความสุขไม่ต้องแล้วตอนนี้คือมันจะมีความสุขได้เลยมันจะมีความสุขได้เลยซึ่งจะบอกว่ามนุษย์เนี่ยนะที่บอกว่าคนไทยส่วนใหญ่ครอบครองหินหรือควอตซ์หรือคริสตัลมามุ่งเน้นแต่ฉันจะรวยเหมือนที่เชื่อตามอันนี้เป็นความคิดของตัวเองนะเหมือนปี54ที่ว่าเน้นเรื่องของความรวยแล้วมันสำเร็จเนี่ยคือเราเอาพลังของเขาที่มันออกมาทีละจึ้งเนี่ยไปเน้นเรื่องของความเขาเรียกว่าความร่ำรวยซะหมดนึกออกไหมแต่คนเนี้ยของเราเนี่ยนะถ้ามาพันเท่าเนี่ยคุณได้หมดเลยพร้อมกันหมดเลยนึกออกปะคือพลังถ้าออกมาน้อยเนี่ยเราจะไปโปรแกรมไปเยอะแยะมากมายมันคงไม่ได้หรอกนึกออกไหมเพราะพลังเขาออกมาน้อยใช่ป่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ยออกมาเป็นพันเท่าเนี่ยคุณได้ความสุขคุณได้นิสัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปและคุณนั่งสมาธิได้มากขึ้นอะไรมากขึ้นเนี่ยความอ่อนคือมันจะบอกว่าณเวลาที่รากของเราต้องการความอ่อนเยาว์ใช่ไหมเขามาเติมเต็มให้เรา
เพราะว่าคนที่จะมีความอ่อนเยาว์คุณต้องนั่งสมาธิให้ได้ด้วยนึกออกป่ะอันนี้คือส่วนหนึ่งนึกออกว่าเมื่อเรามีความสุขความอ่อนเยาว์เราก็มา เมื่อนิสัยเราเปลี่ยนความอ่อนเยาว์เราก็ต้องมาถูกต้องไหมคือทุกๆคนเนี่ยตอนเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคนอื่นเนี่ยนะเขาจะมาสร้างอะไรให้เราก็แล้วแต่ให้มาสร้างให้เรามีทุกข์ยังไงก็แล้วแต่เหมือนคนติดยาเสพติดอ่ะก็จะบอกว่ามันอยู่ที่เรานะเราอาจจะมีผัวติดขี้ยามีเมียขี้ยาแต่เขายื่นให้เราแล้วเราไม่รับมาเสพอ่ะเราก็จะไม่ติดจริงไหมเหมือนกันวันนี้คนจะสุขหรือทุกข์เราก็เขายื่นความทุกข์ให้เราอะใช่ไหมหรือเขาไม่ได้ยื่นหรอกคนส่วนใหญ่ชอบไปสร้างปีศาจในตัวของเราเองเข้าใจปะสร้างความทุกข์ให้เราเองชอบสวมบทบาทฉันโสดอะผัวทิ้งเมียทิ้งฉันอ้วนดำอะจนอะฉันนู่นฉันนี่ฉันนั่นคือสร้างปีศาจขึ้นมาให้กับตัวเองก็รู้นี่ใช่ไหมจะดำก็จะบอกเรื่อยๆว่าวันนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยผู้ชายจะรู้หน้าที่ว่าควรจะทำอะไรผู้หญิงก็จะรู้หน้าที่ว่าจะทำอะไรส่วนคนโสดเนี่ยนะคุณก็จะรู้หน้าที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องกระเสือกกระสนหรือว่าคนมีคู่ไม่มีคู่ทุกคนจะรู้หน้าที่ของตัวเองคนไม่มีคู่ตอนนี้สมมุติเรื่องจริงแล้วกัน สมมุติผสมเรื่องจริงอย่างผู้ชายที่ตามมาในไลน์จะตามมาจิกมาจิกส่งรูปภาพพยายามโทรหรือนู่นนี่นั่นนะตอนนี้การรับสายของจะตามโอนให้นะแอดมินหรือไม่ก็อาจารย์เทพวงศ์ศิวะรับสายไม่มีจะตามรับสายนะซึ่งนะเวลาที่เรายังไม่ได้ครอบครองพลังหินพันเท่าเนี่ยเสน่ห์ก็เหลือเฟือมากเลยนะนึกออกไหมพูดถึงผู้ชายกับผู้หญิงก่อนละกันนะผู้ชายก่อนละกันผู้ชายที่ตามจีบผู้หญิงนะเขาเรียกว่าไม่ต้องยกตัวอย่างจำนะสมมติว่าผู้ชายตามจีบผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยนะถ้ามีพลังชีวิตที่ดีคุณได้ครอบครองคอร์สพันเท่าเนี่ยนะคุณจะรู้จักดูแลตัวเองให้ผิวพรรณหน้าตาของคุณดีหุ่นสวยและคุณจะมีตั้งใจหางานที่ส่งเสริมคุณให้คุณได้มีรายได้ทุกวันทุกวีคทุกเดือนนะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นคุณจะมีความสวยพร้อมกับสมองของคุณอันปราดเปรื่องของคุณที่คุณจะมีสติสมาธิที่จะใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์อันนี้ผู้หญิงที่เป็นอย่างนี้แล้วเสน่ห์ออร่ามันจะมาเองและจะมีผู้เนี่ยให้คุณเลือกเป็น100ผู้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าผู้หญิงที่มีพลังชีวิตหรือพลังของคอร์สพันเท่าไปแล้วเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เหมือนกับจะฉลาดขึ้นแต่ไม่ใช่แค่ว่าทำให้เราฉลาดขึ้นนะแต่ว่าเขาจะทำให้คุณเนี่ยคือคุณจะเลือกคนที่มันโดนคนที่มันใช่ถามว่าถ้าคุณมีพลังชีวิตดีๆคุณดูแลตัวเองสัดส่วนอะไรดีมาหมดแล้วเนี่ยนะคุณมีหน้าที่การงานมีรายได้แล้วคุณผู้หญิงจะเลือกผู้ชายมาเป็นคู่เนี่ยคุณก็ต้องเลือกรูปสมบัตินะหน้าตาผิวพรรณคุณก็ต้องเลือกใช่ไหมแล้วคุณก็ต้องเลือกรูปนามแหละ ใช่ไหมมันก็ต้องมาส่งเสริมคุณใช่ป่ะไม่ใช่คุณสวยมาเชียแล้วผู้ชายอ้วนดำเชียหน้าที่การงานก็ไม่โอเคแล้วคุณจะเลือกไหมล่ะคุณก็ต้องฉลาดที่จะเลือกในเมื่อคุณมีพลังงานที่ดีแล้วคุณก็ไปสร้างพลังคุณมีพลังงานไปส่งเสริมคุณมีเหมือนพลังพิเศษไปช่วยคุณแล้วทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแล้วเพราะงั้นเวลาที่คุณจะเลือกผู้บางที100คนที่มาจีบคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สเปคคุณเลยก็ได้แต่คุณจะอยู่ต่ออย่างมีความสุขจนกว่าคุณจะเจอผู้ที่ใช่นึกออกปะคุณจะไม่เดือดร้อนคุณจะไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีคุณจะไม่ต้องไปทะเลาะตบตีอะไรกับใครเลยนึกออกปะหรือแม้แต่ว่าคุณมีคู่อยู่แล้วถ้าศีลไม่เสมอกันศรัทธาไม่เสมอกันปัญญาไม่เสมอกันจาคะไม่เสมอกันเขาจะเกลี่ยเฉลี่ยให้คู่ของคุณเนี่ยมันมีถ้าเป็นคู่ที่ใช่นะเขาก็จะเกลี่ยเฉลี่ยให้มันเสมอกันให้เขาดวงตาเห็นธรรมนึกออกปะต่างคนก็ต่างดวงตาเห็นธรรมแล้วก็นำพากันไปสู่ความสุขความสำเร็จในชีวิตเช่นเดียวกันถ้าผู้ชายได้ครอบครองพลังเนี้ยคุณก็จะรู้จุดบอดของตัวเองนะเฮ้ยเราบกพร่องเรื่องอะไรนึกออกไหมแล้วเขาก็จะมาเติมเต็มนะคลื่นพลังก็จะมาเติมเต็มว่าฉันควรจะดูแลตัวเองแบบไหนเพื่อให้เกิดผู้หญิงเนี่ยจะได้มาสนใจฉันจะได้ไม่ต้องไปเรียกร้องความสนใจไปทักจิกโทรจิกหรือว่าไปอยากได้คนนู้นคนนี้เหลือเกินนะนึกออกไหมมันคือเป็นการขาดความมั่นใจ
คลื่นพลังเนี้ยจะมาเติมเต็มให้คนมีความมั่นใจและมีความสุขกับตัวเองนั่นแหละและไม่ช้าไม่นานคู่ที่มันใช่มันจะเกิดกำเนิดขึ้นมาให้คุณแบบเขาเรียกว่าอะไรอะให้คุณแบบว่าเสพสมอารมณ์หมายอย่างมีสติอะและสุดท้ายเวลาเจอคู่คุณก็จะมีแบบมีสตินะคุณจะรู้จักรอคอยผู้หญิงผู้ชายสมัยก่อนเขารู้จักรอคอยนะเขาจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเขาก็ต้องมีจังหวะจากคนจะต้องผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ผ่านการพูดคุยแต่งงานหรือนู่นนี่นั่นแต่สมัยนี้คือไม่แล้วไงทุกอย่างมันรวดเร็วว่องไวมากๆฉะนั้นจึงอยากให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่มีครอบครัวมีลูกวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยมีเครื่องอันนี้เอาไว้เพราะว่าชะดานสัมผัสจากลูกของชะดานเลยนะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนแปลงมากๆเลยอะนึกออกไหมเปลี่ยนแปลงมากๆอย่างลูกชายนะปกติเราเอาเงินไปโรงเรียนเนี่ยก็300-500แล้วแต่บางวันใช่ไหมเมื่อเริ่มมีหินเนี่ยเมื่อเริ่มมีคอร์สเข้ามาในบ้านเนี่ยเขาเหลือเงินกลับบ้านนะซึ่งก็แปลกมากเราก็ลูกชายหนูไปขอข้าวเพื่อนกินหรือเปล่าหรือยืมเงินเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็กังวลใช่ไหมเพราะว่าเป็นมัธยมต้นแล้วอะบางทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็กังวลบอกไม่ผมก็กินปกติเพียงแค่ว่าผมไม่กินน้ำหวานนึกออกว่าเขาไม่กินน้ำหวานเลยกินแต่น้ำเปล่าทุกมื้อนึกออกว่าคือในโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีอาหารเช้าพักเบรกอาหารเที่ยงพักเบรกอาหารตอนบ่ายอะไรเงี้ยมันจะหลายมื้อมากๆคือโรงอาหารเนี่ยแคนทีนเนี่ยเขาจะเปิดตลอดอยู่แล้วไงนะเพราะงั้นแล้วสุดท้ายล่าสุดท้ายนี่ชื่นชมลูกชายนิดนึงก่อนเนาะก็คือว่าผมอยากจะกินข้าวจากที่บ้านไปมื้อเช้าแล้วก็เอาน้ำจากที่บ้านไปคือที่บ้านเนี่ยก็ซื้อน้ำเป็นขวดอยู่แล้วแต่เราซื้อมาเป็นแพ็คแล้วเราก็ไปร้านที่เป็นร้านค้าส่งน้ำก็ยี่ห้อเดียวกับที่เราไปซื้อเซเว่นนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นส่งเราสั่งมาเป็นแพ็คหลายๆแพ็คมันก็ถูกไงใช่ไหมล่ะสั่งมาเป็นแพ็คยกแพ็คเนี่ยมันก็จะถูกกว่าที่เราไปซื้อเป็นขวดในเซเว่นเนี่ยเห็นไหมคือจากที่ลูกชายที่แบบว่าใช้เงินแบบแล้วก็จากที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองกลายมาเป็นรักสุขภาพแล้วก็ขึ้นลู่วิ่งทุกวันนะแล้วก็ทานผักมากขึ้นทานผลไม้มากขึ้นคือมันเป็นรากของทุกๆคนที่คอร์สเนี่ยเขามาเปลี่ยนพฤติกรรมนึกออกปะอย่างลูกสาวเนี่ยนะก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วลูกชะดันเนี่ยเขาก็จะรู้จักหน้าที่อะไรของเขาอยู่แล้วแหละแต่บางทีเขาอาจจะมีแอบดื้อบ้างอะไรบ้างแต่พอเรามีอันนี้มาครอบครองทุกอย่างมันพูดเรื่องเดียวกันหมดเลยมันซอฟต์อ่อนนุ่มหมดเลยอันนี้จึงบอกว่า 19,000 บาทเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าสร้อยอันเนี้ยสร้อยสีดำนะชะดันก็ให้ลูกชายใส่ข้อมือพอถึงหน้าโรงเรียนก็คือว่าให้เขาใส่ที่กระเป๋าเสื้อนึกออกปะบางครั้งเขาก็ไม่ใส่ข้อมือเขาก็ใส่กระเป๋าเสื้อเลยของลูกสาวก็เหมือนกันลูกสาวจะเอาสีขาวโทนสีขาวนะก็ให้เขาใส่ที่กระเป๋านักเรียนนะแล้วก็บางทีแต่ของลูกสาวจะใส่เป็นถุงกำมะหยี่ด้วยนะแล้วก็บางทีถ้าเขาเล่นพละหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไปใส่ในกระเป๋านักเรียนแต่โดยส่วนใหญ่ที่จำจะบอกว่าถ้าใส่กระเป๋านักเรียนเนี่ยบางทีแม่กังวลว่ามันจะหายหนูใส่เป็นกระเป๋ากางเกงพละหรืออะไรก็ได้หนูไม่ต้องกังวลเพราะมันหล่นหนูก็จะรู้สึกอยู่แล้วแต่เราอยากให้มีหินเนี่ยลิงก์กับเราตลอดเวลาลิงก์ทางจิตวิญญาณลิงก์ทางพลังชีวิตนึกออกปะมันเป็นการดูแลลูกทางหนึ่งนะอันนี้บอกเลยว่าเห็นผลแบบชัดเจนมากนะจากลูกที่เคยใช้เงินมือเติบนึกออกปะใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยบอกเลยเด็กๆเนาะมัธยม1-2เอาเงินไป300-500ในบางวันแล้วหมดเลยแสดงว่ามันก็ใช้เงินเยอะนะแต่ตอนเนี้ยคือเขาจะทานข้าวที่โรงเรียนคือข้าวเที่ยงนะคือตอนเช้าก็คือว่าก็แค่หุงข้าวแล้วกับข้าวเนี่ยบางทีมันก็ง่ายๆนะดาวไข่บ้างบางทีกับข้าวเนี่ยทำพะแนงเอาไว้ต้มพะโล้เอาไว้อยู่แล้วแล้วก็ต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยเราทำไว้อยู่แล้วแค่มาอุ่นเฉยๆเห็นไหมคือการใช้ชีวิตมันก็จะซอฟต์อ่อนนุ่มขึ้นแล้วมันแสดงก็ลูกชายคิดได้ยังไงเพราะเขาก็บอกว่าแม่กับข้าวที่เราทำไว้เมื่อวานบางทีเราก็กินซ้ำวันนี้ได้ใช่ไหมล่ะแม่ก็เอามาอุ่นให้ผมหน่อยแล้วก็หุงข้าวก็แค่นั้นเองเห็นไหมประหยัดไปมื้อละ50-60 บาทเลยนะนึกออกไหม50-60 บาทแล้วก็สุดท้ายพอถึงโรงเรียนเขาก็ไม่ต้องเกี่ยวกับอาหารอะไรแล้วใช่ไหมอาจจะกินขนมบ้างเล็กน้อยแล้วก็เป็นอาหารเที่ยงนะแล้วตอนเย็นเขาก็บอกว่าแม่เอาอาหารเอาข้าวราดใส่กล่องมาฝากผมด้วยนะซึ่งแต่อันนี้ชะตันจะทำมาบ่อยๆอยู่แล้วไอ้เรื่องของอาหารตอนเย็นเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเลิกเรียนเนี่ยเขาไปกินของจุกจิกชะตันว่ามันจะเสี่ยงเป็นโรคอ้วนแต่ถ้าเรามีข้าวเป็นกล่องไปข้าวแพ็คใส่กล่องข้าวนะบางทีลูกสาวก็จะชอบแบบว่า
ต้มจืดอย่างเงี้ยเขาก็ชอบใส่น้ำเยอะๆแล้วโรงเรียนกับมันก็ไม่ไกลกันมากก็บอกให้ราดมาเลยอะไรมาเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาไปถึงเขาก็กินอย่างเงี้ยมันก็จะอิ่มแล้วจบแต่ถ้าไปกินของจุกจิกอ่ะแสดงว่ามันจะเกี่ยวเรื่องของสุขภาพที่ผ่านมานะเราจะรู้สึกเลยว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเรื่องของเสี่ยงเป็นโรคอ้วนได้คือกินจุกจิกจุกจิกสุดท้ายก็กลับบ้านมากินข้าวอีกแล้วนึกออกมันก็จะหลายสเต็ปไงเพราะงั้นแล้วแสดงจะมีอาหารมีผลไม้ให้ลูกใส่ตะกร้าถึงขึ้นรถแล้วคืออิ่มจะไปกิจกรรมอะไรต่ออย่างน้อยก็ท้องอิ่มไปแล้วอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่มาเสริมให้นะสำหรับคนที่เรียนรู้เรื่องของพลังและอยากเอาพลังพิเศษพลังลึกลับอันเนี้ยนะที่มันมาจากธรรมชาติเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรคืออันเนี้ยจะบอกเลยว่า 19,000 บาทเนี่ยไม่แพงนะแล้วก็สร้อยเนี่ยมันใส่ได้2ด้านจะโทนขาวโทนอะไรก็แล้วแต่จะใส่ได้2ด้านนะถ้าเป็นฝั่งเนี้ยก็จะเป็นโทนแบบเนี้ยจะเป็นโทนแบบเท่ๆนะก็จะออกแนวแบบเท่ๆนะฝั่งนี้ก็จะเป็นเท่ๆนะน้ำเงินดำนะแล้วก็เงินแท้นะเท่ๆฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าอันนี้ก็จะทองหรูอ่ะหรูก็เท่อันนี้ก็จะเป็นทองคำทองแท้นะทองแท้เงินแท้หินแท้นะความรักการงานการเงินแล้วก็คุมด้วยสติอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ใส่ได้2ด้านแบบนี้เนาะเข้าใจกันนะ2ด้านนะใส่ด้านนี้นะก็ใส่ได้คือถ้าคุณเอาด้านนี้ออกอ่ะก็จะเป็นเหมือนคุณมีสร้อย2เส้นไงวันนี้ก็เอาด้านนี้ออกไปเข้าใจไหมอย่างนี้เนาะก็เราใส่เองก็2เส้นนะก็ให้ลูกผู้ชายสีดำเส้นหนึ่งแล้วก็ลูกผู้หญิงสีขาวเส้นหนึ่งนะก็คือให้เขาติดตัวเหมือนเขาลิงก์กับเราตลอดเวลาไม่ใช่เราลิงก์กับเขาทางโทรศัพท์อย่างเดียวนะนึกออกไหมการพูดคุยทางโทรศัพท์เดียวมันเป็นเรื่องของการเอาคลื่นพลังหยาบๆไปให้เขาด้วยหมายถึงคลื่นพลังในเชิงที่มันทำร้ายร่างกายเขาด้วยนะวันนี้คุณจะขับรถแบบซอฟต์อ่อนนุ่มคุณจะหลับลึกหลับสบายมากขึ้นนะแล้วก็ที่บอกว่านิสัยเปลี่ยนบอกเลยว่าโอ้มันดีมากๆอ่ะมันแล้วแต่ต้นทุนด้วยนะถ้าคุณแต่คือคุณจะคิดลบมามากแค่ไหนคุณจะทุกข์เศร้าโศกก็แค่ไหนก็แล้วแต่ไม่เกิน1 เดือนอ่ะคือมันจะเปลี่ยนทุกวีคอ่ะทุกวีคคุณจะดีขึ้นเลยอ่ะถึงคุณไม่อยากได้รับพลังจากเขาอ่ะซึ่งเมื่อก่อนถ้าเป็นคอร์สธรรมดาที่ไม่ได้ผ่านเอามาวางใกล้เครื่องเนี่ยเขาจะปล่อยพลังมาเนี่ยมันก็น้อยมากนึกออกใช่ไหมคุณนึกออกใช่ไหมคือมันก็น้อยอยู่แล้วอ่ะคือขึ้นพลังออกมาก็น้อยอยู่แล้วถ้าเราไม่ไปโปรแกรมหรือว่าเราไปดึงพลังเขามาใช้หรือเราไม่มีความสมาธิดีเนี่ยเขาก็ออกมาทีละจึ้งอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ยคุณจะยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณส่งลายมือมาแล้วเนี่ยนะอาจารย์เทพวงศ์จะปรุงให้คุณจนไปแก้ไขจนถึงรากของคุณอะนะสุดท้ายของชะตาคือรากของชะตาคือต้องการความอ่อนเยาว์ย้อนวัยสุขภาพดีหุ่นดีแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าเราย้อนวัยแบบนี้สุขภาพดีแบบเนี้ยเราจะหาเงินหรือเราจะสร้างความสุขอะไรยังไงเนี่ยมันก็ได้ตลอดอยู่แล้วเราคิดอย่างนี้ไงแล้วเราก็ได้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกเราคิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วบางคนเนี่ยนะถ้าแบบว่าไม่ได้อยากไม่ได้ต้องคือบางครั้งอ่ะตัวเราเองเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยรากของความรู้สึกของเราจริงๆอ่ะเราต้องการอะไรแต่หินเนี่ยรู้ที่อาจารย์เทพโมศิวะบอกว่าขอลายมือนิดนึงได้ไหมอยากให้คอร์สเนี่ยเขารู้จักคุณหน่อยได้ไหมว่าคุณเขาจะไปอยู่กับใครนึกออกปะเพราะงั้นเวลาหลังจากที่คุณโอนเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็เลือกมาแล้วกันว่าคุณจะเอาหินสีโทนไหนโทนขาวหรือโทนดำถ้าเป็นชะแตมอะชะแตมเอา2 โทนเพราะมันเท่คลาสสิกนะใส่ได้ทุกโอกาสทุกวันจะเงินก็ได้จะทองก็ได้ใช่ไหมอย่างนี้นะแต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมคุณเอาไปเส้นเดียวเนี่ยคุณก็วัดเอาสายอ่ะเอาได้นะได้มาวัดที่ข้อมือนะได้วัดข้อมือปุ๊บแล้วก็เอามาวางที่ไม้บรรทัดแล้วก็ส่งบอกเราไปเป็นแบบเซนติเมตรนะเสร็จปุ๊บอ่ะภายใน1 วันนั้นเนี่ยนึกออกสมมติคุณโอนวันจันทร์ในวันจันทร์เนี่ยเขาก็จะส่งสร้อยแบบนี้ให้คุณเลยต่างจังหวัดก็2 วันในกรุงเทพก็1 วันคุณจะได้รับสร้อยแบบนี้นะไปใช้ที่บ้านซึ่งมันเป็นสร้อยที่ผ่านการกระจายพลังไปแล้วนึกออกปะผ่านการกระจายพลังไปแล้วนะคุณก็ใส่รอได้เลยนะแล้วเสร็จปุ๊บไม่เกิน3 วัน5 วันนะไม่เกิน3 วันอะช้าสุดอะ3 วันแต่จริงๆแล้วก็จะเร็วกว่านั้นนะตอนนี้1 วันเนี่ยผลิตได้ประมาณ100 ชุดเพราะฉะนั้นแล้ว100 เครื่องอันนี้จะตามไปนะก็คือว่าถอดให้ดูนิดนึงในนี้ก็จะมีหินด้วยเห็นไหมในนี้ก็จะมีหินตรงเนี้ยรอบๆเนี้ยก็จะหินเยอะมากเท่ากับหินที่อยู่อย่างเงี้ยประมาณ3 เส้นที่อยู่ตรงเนี้ยนะเพราะฉะนั้นพลังจะพวยพุ่งมากๆจะเยอะมากๆนะแล้วก็คอร์สตรงเนี้ยนะแล้วแต่บางคนก็2 เม็ด3 เม็ดบางคนก็แค่
คอร์สอย่างเดียวคือแค่คอร์สก้อนเดียวนี่ก็หูพลังหนักพวยพุ่งมากๆอ่ะนึกออกปะคือบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเอาพลังมาใช้เยอะๆนึกออกปะทำไมต้องเอาพลังมาใช้เยอะก็กายเรามันหยาบความคิดจิตลมเรามันหยาบไงนึกออกไหมถ้าเกิดคุณยิ่งเป็นโรคแบบบ้าๆบอๆประสาทเงี้ยฟุ้งซ่านคิดมากโรคไบโพล่าแต่ไม่ได้บอกว่าโรคคล้ายๆอ่ะคืออารมณ์ปี๊ดเหวี่ยงขึ้นได้ง่ายอารมณ์ซัดสายได้ง่ายอ่ะมันจำเป็นคือคุณไม่ได้อยากรักษาหรอกแต่มันไปดูแลให้คุณนิสัยดีโอเคไหม